แม่งามคำนี้ไปมีใหม่เขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดเย็น8 โมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่เขาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนและบ่มคืนคมดวงใจ